ที่อำเภอหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอนี้เป็นอำเภอที่ห่างจากตัวจังหวัดมาประมาณ50 กิโลที่อำเภอนี้จะมีภูเขาสูงและน้ำตกที่สวยงามมากครับสวยงามจริงๆน้ำตกจะเป็นชั้นๆก่อนจะขึ้นถึงชั้นข้างบนได้ต้องผ่านด่านตรวจ 3-4 ด่านครับและถ้าจะขึ้นไปต้องให้คนในพื้นที่พาไปจึงจะไม่หลงทางตอนนั้นประมาณปี 2556 ได้ไม่นานเลยนะครับเป็นยุคไอทีของเราดีๆนี่เองตอนนั้นผมไปทำงานที่อำเภอนี้พอดีและได้ไปพักอยู่วัดป่าที่เป็นชื่อเดียวกันกับน้ำตกนี้เลยที่วัดจะมีน้ำตกไหลผ่านบรรยากาศเข้าขั้นดีมากถึงมากที่สุดครับต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆที่ผมได้เข้าไปนอนที่วัดแห่งนี้ด้วยเหตุบังเอิญผมจะไปหารีสอร์ทที่มีชื่อเดียวกันกับน้ำตกนี่แหละครับแต่ขับตามป้ายเข้าไปเรื่อยๆบังเอิญทางมันพาไปสุดที่วัดป่าแห่งนี้พอจะเลี้ยวรถออกก็เจอกับเจ้าอาวาสผมนมัสการท่านก็ถามว่าจะไปไหนผมก็บอกว่าหารีสอร์ทนอนพักครับท่านก็ถามว่ากลัวผีไหมผมก็บอกว่าไม่กลัวครับเพราะผมมีหน้าตาเป็นอาวุธท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็นอนวัดซะเลยไหนๆก็เข้ามาแล้วทางท้ายวัดติดกับทานน้ำตกมีกุฏกรรมฐานว่างอยู่ผมก็เลยบอกท่านว่าโอเคครับตามนั้นเลยผมจอดรถไว้หน้าศาลาเข้าไปจอดตรงหน้ากุฏกรรมฐานไม่ได้เพราะมีโขดหินใหญ่และเกะระกะไปหมดผมขนของที่จำเป็นไปที่กุฏกรรมฐานนั้นแล้วก็ออกมาอาบน้ำเพราะห้องน้ำอยู่ข้างนอกขอบอกว่าหนาวมากครับน้ำเย็นเจี๊ยบเลยเพราะตอนนั้นก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วเมื่ออาบน้ำเสร็จผมก็ปูที่หลับที่นอนเตรียมนอนแต่ต้องออกมาทำภารกิจที่จำเป็นมากสำหรับผมคือดูดบุหรี่ครับเยาวชนอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับเพราะผมเลิกยากแล้วเกินเยียวยาขณะที่ยืนดูดบุหรี่อยู่หน้ากุฏกรรมฐานนั้นผมก็เห็นคนใส่ชุดขาวเป็นชายหนุ่มเดินเข้ามาหาผมจ้องมองอยู่นานเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมืดมากแต่รู้ว่าเป็นผู้ชายใส่ชุดขาวเหมือนคนประจำศีลเขาเดินมาหาผมแล้วก็พูดขึ้นว่าพี่ผมขอบุหรี่ดูดหน่อยผมถอนใจอย่างแรงนึกว่าจะเจอซะละไอ้หนุ่มคนนี้มันชื่อเตี้ยเป็นคนในหมู่บ้านติดกับวัดนี่เองครับเป็นชนเผ่าปปากยอผมก็ยื่นบุหรี่ให้แล้วเขาก็เริ่มคุยว่าพี่เคยขึ้นไปบนเขานี้ตอนกลางคืนไหมผมก็นึกในใจว่าเพิ่งมาครั้งแรกจะเคยได้ไงแต่ผมก็ตอบไปว่าไม่เคยไอเตียก็พูดตอบไปว่าพี่อยากขึ้นไปมะผมก็ตอบไปว่าอยากแต่ความหมายคำว่าอยากของผมคือพรุ่งนี้เช้าหรือตอนกลางวันพอผมตอบว่าอยากไอเตียก็บอกว่ารอผมอยู่นี่แป๊บไม่นานมันก็มาพร้อมกับเพื่อนอีก3 คนคนหนึ่งชื่อกบอีก2 คนชื่อแดงกับพงทุกคนเป็นชนเผ่าปปากยอทั้งหมดปปากยอก็คือชนเผ่ากะเหรี่ยงที่เราพูดกันนะครับแต่ไอเตียบอกว่าถ้าเรียกว่ากะเหรี่ยงก็เหมือนด่าพวกเขาอย่างแรงๆนั่นแหละครับพวกเขาไม่ชอบให้เรียกพวกเขาว่าปปากยอผมก็เลยเรียกพวกเขาแบบนี้เมื่อทั้ง4 คนมาพร้อมพวกเขาก็บอกว่าปะไปเลยผมก็งงแล้วก็ถามไปไหนไอเตียก็บอกว่าบนเขาก็พี่บอกว่าอยากขึ้นผมคิดนิดนึงแล้วก็พยักหน้าบอกให้พวกมันรอแป๊บเข้าไปเอาโทรศัพท์กระเป๋าตังค์แล้วก็เดินตามพวกมันไปแต่พวกมันพาเข้าหมู่บ้านก่อน
บอกว่าถ้าจะขึ้นไปต้องมีของแรงสี่ขา ผมก็งงอีกของแรงสี่ขา มันก็อธิบายว่าเหล้าขาวขวดเล็ก4 ขวด ผมก็ถึงบางอ้อตอนนั้น ผมคว้าเงินให้ไปซื้อมา ทั้ง4 คนหายไปสักพักก็กลับมาพร้อมไก่2 ตัว และถุงใส่สัมภาระเครื่องแกงเครื่องปรุง พร้อมแล้วทั้ง4ก็พาผมเดินขึ้นไปบนเขา ทางถนนผ่านหมู่บ้านที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน เดินขึ้นเขามาได้สักพักก็เจอกับด่านทหาร ผมมันก็เอาของแรงให้ขาหนึ่งแล้วก็ผ่านเข้าไปได้ เดินอีกประมาณกิโลได้ครับ แต่เป็นทางขึ้นเขาก็เจอด่านทหารอีก พวกมันก็เอาของแรงให้อีก1 ขา ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีของแรงติดไม้ติดมือมาด้วย ด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วพวกมันก็พาวกเข้าไปในป่าที่เห็นทางเดินเล็กๆเหมือนมีคนเที่ยวอยู่ตลอดไม่ค่อยรกแต่2 ข้างทางเป็นโขดหินเป็นป่าไม้ดูมืดครึ้มไปหมดตอนนั้นผมก็คิดว่าพวกนี้จะหลอกผมไปฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่ถึงชั่วโมงก็ดันใจง่ายเดินตามพวกเขามาซะงั้นไม่นานก็ถึงจุดที่ผมคิดว่าเป็นยอดเขาสูงลูกนี้แล้วมองเห็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่เหมือนเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกที่ไหลลงไปชั้นหนึ่งมองลงไปสูงชันคนก็มาเที่ยวกันมากพอสมควรเพราะน้ำตกที่นี่สวยและมีแอ่งน้ำให้ว่ายได้ในชั้นที่1และชั้นที่2แต่ที่ผมขึ้นไปน่าจะเป็นชั้นบนสุดเลยเมื่อขึ้นไปถึงพวกเขาไม่ได้พาผมไปเล่นน้ำตกนะครับเพราะอากาศเย็นมากยิ่งเดินขึ้นมาสูงยิ่งหนาวอย่างเขาว่าทั้ง4 คนเดินพาผมไปตามชายป่าข้างๆน้ำตกแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงหน้ากระต๊อบที่มีแต่หลังคากับพื้นเป็นไม้ไผ่สับฟากปูไว้นอนได้2 คนสูงจากพื้นประมาณ1 เมตรได้ครับทั้ง4 คนก็ลงมือทำครัวโดยช่วยกันคนละไม้ละมืออย่างคล่องแคล่วว่องไวไม่นานไก่2 ตัวก็เป็นไก่ย่างแล้วก็ต้มพร้อมเสิร์ฟได้ยังกะอยู่ในร้านอาหารทั้ง4 คนรินของแรงที่เหลืออยู่2 ขาแจกจ่ายกันดื่มอย่างอร่อยแต่ผมไม่รับครับอันนี้ขอบายแต่รับเฉพาะไก่ต้มที่ใส่สมุนไพร5 แฉกเป็นกำเลยและไก่ย่างที่ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลายผมบรรยากาศรอบๆตัววังเวงมากครับดูเงียบมืดมีหมอกลงจางๆผมมองดูรอบๆก็นึกถึงบรรยากาศผีมาเลยพอเริ่มจะได้ที่พวกเขาก็คุยกับผมว่าพวกเขานั้นมีคบชนเผ่าอยู่2 เผ่าผมก็ถามว่าเผ่าไหนบ้างเขาก็บอกว่าเผ่าแรกเผ่าเย้าผมก็ถามว่าทำไมล่ะพวกเขาก็บอกว่าเผ่านี้กินหมาเขาก็เลยไม่ชอบแล้วอีกเผ่านึงล่ะผมถามเขาก็บอกว่าคนสกลอ้าวตายละสิผมคิดผมก็ถามพวกเขาไปอีกว่าทำไมพวกเขาก็บอกว่าสกลกินหมาขนาดหมายังไม่เหลือแล้วพวกผมจะเหลืออะไรทั้ง4พูดอย่างจริงจังแล้วเขาก็ถามผมว่าพี่เป็นคนที่ไหนถ้าบอกความจริงไปสงสัยผมโดนเตะลงเขาแน่ๆผมก็เลยโกหกไปว่าคนยโสธรพวกมันก็พยักหน้าเหมือนรับรู้คืนนั้นพวกผมนั่งกินนั่งคุยกันจนเลยเที่ยงคืนมาก็หาที่หลับที่นอนพวกเขาให้ผมนอนบนกระต๊อบส่วนทุกคนก็นอนอยู่หน้ากระต๊อบที่เป็นลานหินไม่ใหญ่มากแต่ก็นอนได้หลายคนผ้าห่มหมอนก็มีอยู่ในกระต๊อบนั้น 4-5 ผืนแต่เก่าๆพอทนนอนทนห่มได้เพ
ราะอากาศค่อนข้างจะหนาวครับผมหลับไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ได้ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงคนพูดประมาณว่าปะปะไปกันผมก็ลืมตาขึ้นมองตรงที่พวกผมนอนไม่ได้มีแสงไฟนะครับแต่บนเขาแสงเดือนแสงดาวเดือนแค่ครึ่งดวงก็ทำให้มองเห็นบรรยากาศรอบๆได้อย่างถนัดชัดเจนตอนที่ผมตื่นขึ้นมานั้นผมเห็นไอ้กบมันลุกขึ้นแล้วก็เดินไปทางที่เป็นหน้าผาน้ำตกมันเดินไปเร็วมากเหมือนคนละมือผมก็ตกใจนึกว่ามันเมาจะไปโดดลงน้ำตกข้างหน้านั้นเพราะถ้ามันโดดลงไปพรุ่งนี้ก็ทำพิธีเผาหรือไม่งั้นก็ฝังอย่างแน่นอนผมก็จะลุกตามมันไปครับแต่พอผมจะก้าวขาลงจากกระต๊อบน้อยนั้นผมก็ต้องตกใจเพราะมีมือมาจับแขนข้างซ้ายผมไว้อย่างแรงดีแต่ไม่ร้องว้ากออกมาผมหันหน้าไปมองคนที่จับแขนผมทันทีปรากฏว่าเป็นไอ้เตี้ยผมก็ยังนึกว่ามันขึ้นมานอนกับผมตอนไหนผมนึกว่าผมนอนบนกระต๊อบคนเดียวผมกำลังจะบอกมันว่าไอ้กบมันเดินไปทางหน้าผาน้ำตกนั่นแต่ไอ้เตี้ยทำสัญญาณจุ๊ปากว่าอย่าพูดอย่าพูดผมจะลุกตามไอ้กบไปมันก็ดึงแขนผมไว้แล้วทำสัญญาณว่าห้ามพูดอะไรเด็ดขาดผมหันหน้าไปมองทางที่ไอ้กบเดินไปคราวนี้ผมร้องเฮ้ยออกมาเลยครับแต่ไอ้เตี้ยมันเอามือปิดปากผมไว้อย่างแรงแล้วก็ทำสัญญาณเหมือนอย่าพูดอย่าร้องอะไรประมาณนี้ครับแล้วมันก็กระซิบกับผมว่าพรุ่งนี้เช้าลงไปจากเขานี้แล้วจะเล่าให้ฟังผมก็บอกว่าไอ้กบล่ะมันโดดเหวน้ำตกนั่นไปแล้วจะทำยังไงผมยังตกใจไม่หายเลยครับไอ้เตี้ยก็ชี้มือไปข้างหน้าตรงที่ไอ้กบนอนอยู่ผมก็ตกใจอีกเพราะผมเห็นไอ้กบนอนอยู่ที่เดิมข้างๆเพื่อน2 คนของมันผมหันหน้าไปมองไอ้เตี้ยมันก็บอกแต่ว่าอยากพูดอยากพูดพรุ่งนี้เช้าลงไปจะเล่าให้ฟังผมก็พยักหน้าอย่างว่าง่ายแล้วก็ล้มตัวลงไปนอนไม่นานก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ครับตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้วพอเช้าพวกมันก็พาผมไปชมวิวฝั่งโน้นทีฝั่งนี้ทีซึ่งจริงๆผมอยากจะบอกว่าคุ้มมากที่ตัดสินใจขึ้นไปบนเขากับพวกมันเพราะบรรยากาศและวิวสวยเกินจะบรรยายครับเมื่อลงมาถึงวัดพวกมันก็เล่าให้ฟังว่าทุกคนในหมู่บ้านเรียกสิ่งที่เห็นว่าผีป่าเพราะถ้าเข้าป่าไปเห็นเป็นคนที่รู้จักหรือเพื่อนๆเดินไปทางที่มีอันตรายพวกเขาจะไม่ตามและไม่ทักเพราะเคยมีหลายคนที่เดินตามไปจบชีวิตลงเองเพราะสิ่งที่เห็นนั้นเหมือนจะมาหลอกให้เดินตามไปตายประมาณนี้ครับและห้ามทักเพราะคนที่ทักอาจจะไม่สบายหรือสิ่งที่เราเห็นมันจะมาตามเอาชีวิตในภายหลังผมก็พยักหน้าเข้าใจและขอบใจไอ้เตี้ยมันที่มันตื่นขึ้นมาจับแขนผมไว้มันก็บอกว่ามันตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่ได้ยินเสียงคนพูดว่าไปกันแล้วครับผมมองหน้าไอ้เตี้ยแล้วก็ยิ้มให้มันเพราะว่าถ้าผมตามไอ้กบที่ผมเห็นไปผมอาจจะเป็นคนที่กระโดดลงไปในเหวน้ำตกแห่งนั้นอย่างไม่ได้ตั้งใจก็อาจจะเป็นได้อย่างแน่นอนครับ